นี่คือ facts about อาหวงค่ะสวัสดีค่ะชื่ออาหวงนะคะณัฐวดีพิภพพรชัยค่ะถ้าชื่อจริงเป็นฝั่งคุณตาคุณยายตั้งค่ะเขาแบ่งกันชื่อเล่นกับชื่อจริงใครจะตั้งได้มาจากอาม่าค่ะอาม่ากับอากงเป็นคนตั้งให้ค่ะแบบที่บ้านอยากมีลูก2 คนก็เลยตั้งให้เป็นแบบห่านคู่เสื้อปะ ผมไม่แน่ใจว่าอ๋อหงคู่เป็นหงคู่ที่แบบอาฟงกับอาหวงคือตั้งใจจะให้ชื่อคู่กันแล้วถ้าสมมติหงได้ชื่อว่าฟงอะไม่ต้องหงชอบชื่อหวงนะเพราะว่าฟงมีคนชื่อฟงเยอะมากเลยอะไม่ถึงว่ามันก็มีแต่อาหวงนี้ยังไม่เคยเจอวันอาทิตย์ค่ะ5 กันยา 2547ไม่รู้อะมันมี2 ราศีอะ มี2 ราศีราศีกันกับราศีสิงห์ซึ่งถ้าจะดูดวง ถ้าสมมติว่าจะดูดวงในแอปพลิเคชันไหนหรือเว็บไหนเนี่ยต้องดูในคอมเมนต์ก่อนว่าราศีสิงห์ของเขาเนี่ยเดือนไหนถึงเดือนไหนราศีกันของเขาเนี่ยเดือนไหนถึงเดือนไหนอันไหนดวงไม่ดีนะไม่เชื่อเนี่ยไม่ใช่ราศีเรา เรียนอักษรจุฬาค่ะเอกการละครเอกการละครเข้ายากมากคือตอนนั้นห่วงแบบมีคณะที่อยู่ในใจแล้วแหละคือ Communication Design เป็นคณะที่เก็บพอร์ตตั้งแต่ม.2 ม.3 ม.4 แบบเก็บพอร์ตมาเรื่อยๆแต่ว่าก่อนที่เขาจะแบบปิดรับสมัครอะนั่งคิดกับตัวเองว่าเอ๊ะจะติดไหมนะก็เลยแบบไปนั่งหาคณะที่ไม่ต้องใช้คะแนนสอบคณะที่เราพอจะมีผลงานมาบ้างแล้วก็ไปเจออักษรการละครใส่ผลงานการแสดงตั้งแต่เด็กเข้าไปแล้วก็ดันติดแต่อันที่เตรียมตัวมาตั้งแต่ม.2 อะไม่ติดนะอันนี้เตรียมตัวแค่3 วันติดตอนนั้นจำได้ว่าอยู่ในห้องเรียนอยู่กับเพื่อนแล้วก็แบบมันกรี๊ดไม่ได้เพราะว่าครูสอนอยู่ก็เลยอย่างแล้วก็แคปให้ที่บ้านดูค่ะบอกที่บ้านก่อนเลยตอนมัธยมอะค่ะทุกครั้งที่สอบกลางภาคอะจะมีแค่วิชาภาษาไทยกับภาษาอังกฤษแค่นั้นแหละที่ผมสอบผ่านเราไม่ได้ผ่านเยอะด้วยนะผ่านไม่ถึง ผ่านตรงเป๊ะอะใช่ผมเป็นเด็กหลังห้องคือมันเป็นโชคดีของรุ่นห่วงอันนี้น่าจะใครรุ่นห่วงก็คือโชคดีหมดเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดไม่ถึงว่าไม่ต้องสอบมันเก็บคะแนนอย่างเดียวอะชอบสีชมพูดูออกปะ คนคิดว่าผมชอบสีเหลืองไม่ผมชอบสีชมพูฮอตพิงค์ด้วยเท่านั้นอันเดียวฮอตพิงค์ อันนี้คือต้องเล่าปะอันนี้คือต้องเล่าปะคือห่วงอะชอบวาดรูปใช่ไหมคะทุกครั้งที่ไปทำงานอะคือมันก็สระผมแล้วแหละแต่บางทีสีอะคริลิกมันกระเด็นสีอะคริลิกมันล้างน้ำไม่ออกมันต้องขูดออกแล้วมันก็ติดอยู่ในหัวนั่นแหละแบบทั่วนี้มันก็มีผมมีสีปนกันอยู่ในหัวเนี่ยแล้วก็มันมีสีขาวสีชมพูสลับกันไป แล้วพี่ดาก็ต้องนั่งแกะให้อ่ะเวลาทำงาน ว่างเลยนะว่างเลยนะนอนดิก็คือหลับอ่ะไม่มีอ่ะ12-13 ชั่วโมงหลับยาวอ่ะโหเป็นไรปะโรงพยาบาลไหมโรงพยาบาลไหมตอนนี้มีเลี้ยงแมว2 ตัวค่ะชื่อลิโต้กับลิปอายค่ะคือลิปอายคือแมวที่ผมซื้อให้หมาเป็นของขวัญวันเกิดส่วนลิโต้คือแมวของเจฟงไม่มีอะไรของตัวเองเลยตอนนี้ถ้าเลี้ยงอีก1 อย่างผมมีความฝันเก็บตังค์อยากเลี้ยงฟินิกซ์ฟ็อกซ์หมาจิ้งจอกหมูกระทะอ๋อโอเคไม่ชอบกินหรอกชอบกินผักอะไรเงี้ย ชอบกินหมู3 ชั้นที่อยู่ในหมูกระทะ ชอบกินหมูกระทะค่ะชอบมากกินได้ทุกวันค่ะหมูกระทะเตาสีทองหมูกระทะเตาที่บ้านหมูกระทะเตาถ่านแนวหนังเหรอชอบดูแนวนอนไม่ชอบบอกหนังแนวนอนอะประเทศที่อยากไปอะค่ะญี่ปุ่นตอนนี้อยากไปญี่ปุ่นอยากไปญี่ปุ่นมากตอนแรกจะมีแพลนจะไปญี่ปุ่นกับเพื่อน
แต่เพื่อนไม่รับสายแล้วมันผ่านไปประมาณวันหนึ่งตั๋วแพงขึ้นก็เลยไปที่อื่นแฟชั่นไอเทมที่ชอบที่แบบรู้สึกว่าดูเป็นตัวเองคือแว่นกันแดดของ Versace ใส่ไปงานรับปริญญาเจฟงอะชอบมากมันดูเท่มันดูแบบมันดูเท่อะ Beauty item ที่ชอบอะค่ะก็คงจะเป็นที่ดัดขนตาชื่อจริงมาจากชื่อตัวเองเลยค่ะตอนแรกอยากเป็นอาห่วงเฉยๆแบบไม่มี G อีกตัวหนึ่งอยากเป็น ARHOUNG แต่ว่ามีคนใช้แล้วอะทักไปหาทุกปีเลยเขาไม่ตอบเลยอะคือบอกว่าหนูขอซื้อชื่อได้ไหมคะขอร้องแบบเหมือนจะเป็น account ที่แบบเขาไม่ค่อยเล่นอะไม่เล่นแล้วอะรูปที่ใส่แว่น Versace ค่ะถ้ามี super power อันเดียวซูเปอร์พาวเวอร์คือขอให้ตัวเองแบบอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องหลับอะทุกวันนี้มันง่วงเหลือเกินอะอยู่แล้วเรียบร้อยผู้น้อยขี้อายเอาใหม่ปากดีขี้เหงาแต่ใจ ตอนนั้นคือปีที่แล้วเลยค่ะก็คือพี่ใหม่อยู่ดีพี่ใหม่ก็ทักมาใน IG 18 ล้านฟอลเช็คก่อนเลยว่าแอคจริงหรือเปล่า แบบกรี๊ดก่อนเลยก่อนที่จะตอบก็กรี๊ดก่อนเลยเขาทักมาว่าน้องคะแบบมีสังกัดหรือยังอะไรเงี้ยตอนนั้นหุยไม่มีพอดีตอนนั้นล่องลอยเลยตอนนั้นก็แอบเครียดอยู่ว่าเราจะไปด้านไหนดีไปไหว้พระว่าห่วงไหว้อย่างนี้เลยขอให้มีค่ายติดต่อมาค่ะแล้วแบบขอให้คนที่แบบเป็นเจ้าของค่ายอะไรเงี้ยแบบเป็นที่รู้จักจะได้แบบเชื่อถือได้พี่ใหม่ก็ทักมาเลยก็กรี๊ดก่อนเลยก่อนที่จะตอบแล้วก็ลืมตอบตอนนั้นผมตอบว่าหุยยังไม่มีสังกัดค่ะพี่ใหม่ก็เหมือนแบบคิดว่าผมมีผู้จัดการแล้วเขาเลยหายไปเลยผมก็เลยทักไปตื้อเขาว่าที่พี่ใหม่ทักมาคือจะเอาผมไปทำอะไรนะคะ ทักไปตื้อพี่ใหม่อีกรอบนึงเดี๋ยวเขาลืมเขาบอกว่าอ๋อพอดีเขาจะทำค่ายแต่เห็นผมแบบมีคนดูแลแล้วผมว่าอ๋อไม่ใช่ผมแบบไม่ได้มีแบบผู้จัดการอะไรเงี้ยแค่แบบมีที่ปรึกษาเขาก็เลยนัดเจอเจนแรกเป็นเจนแรกค่ะหวังโหตอนที่ได้เข้ามาจริงๆก็รู้สึกว่าไม่รู้ว่านี่คือความจริงหรือเปล่าพี่เต๋อกับพี่ใหม่อะแบบเราเห็นอยู่ในทีวีมาตลอดแล้วแบบเมื่ออยู่ต่อหน้าแล้วมันไม่ค่อยเชื่อตัวเองอะไม่รู้ว่านี่คือความฝันหรือเปล่าแบบมันก็ไม่เชื่อตัวเองว่าวันหนึ่งจะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงแบบทำไมสองคนนี้ถึงแบบเชื่อในตัวห่วงถ้าเป็นอีเวนต์ก็จะภูมิใจว่าทำไมวันนี้สวยจังในแต่ละลุคคือปกติผมเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยแต่ว่าแบบเวลาได้แต่งหน้าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็ดูได้อยู่นะอะไรเงี้ยไปถ่ายแบบไปทำงานอะไรเงี้ยทำได้ไงแบบมันก็เหนื่อยมันก็ทั้งวันพอผลงานออกมามันก็รู้สึกว่าโอ้มันก็ไม่รู้อ่ะมันก็เห็นตัวเองมันก็ไม่เชื่อนิดนึงอาชีพในฝันตั้งแต่เด็กก็คือการแสดงก็คือนักแสดงแต่ว่ามันก็มีอีกอาชีพหนึ่งที่คิดไว้ว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งไม่ได้เป็นนักแสดงมันก็เตรียมไว้ตั้งแต่เด็กก็คือออกแบบก็คือทำของที่บ้านต่อเลยก็คือของที่บ้านเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างแล้วก็ออกแบบด้วยเหล็กดัดอิตาลีค่ะรั้วประตูบันไดทุกอย่างเคยนั่งคุยกับพี่สาวเล่นๆว่าถ้าเราทำต่อเราจะทำยังไงดีคิดว่าอยากทำเป็นหมู่บ้านที่เป็นแบบเหล็กดัดอยากเป็นแบบเจ้าของหมู่บ้านที่แบบเป็นเหล็กดัดแล้วก็เป็นเหล็กดัดที่ป๊าออกแบบนี่ฝาก IG ด้วยค่ะห่วง Workspace ค่ะหลังๆก็ไม่ค่อยได้ลงแล้วค่ะผลงานไม่ค่อยมีเวลาวาดไม่มีเวลาวาดรูปเลยไม่มีใครกดดันเลยคือม่าจะซีเรียสเรื่องการเป็นนักแสดงมากเหมือนแบบที่บ้านเขาก็แบบให้ห่วงเรียนดนตรีให้ห่วงเรียนการแสดงตั้งแต่เด็กเลยแล้วเหมือนแบบเขาก็แบบอันไหนห่วงทำอะไรไม่ดีไม่เหมาะสมเนี่ยเขาจะแบบเคียนมากเขาจะเข่งมากเรื่องการวางตัวเรื่องแบบห่วงที่ตอบคอมเมนต์มีคนมาคอมเมนต์รูปห่วงประมาณแบบ5 นาที10 นาทีเขาแคปมาแล้วตอบหรือยัง ใช่เขาจะเป็นฟิลนี้เขาจะแบบไม่ได้กดดันว่าเราจะต้องไปให้ถึงเราจะต้องแบบประสบความสำเร็จเร็วๆอะไรอย่างนี้ไม่มีเขาแค่แบบเคร่งเรื่องการวางตัวอะไรอย่างนี้ฝาก IG อาห่วงด้วยนะคะที่มี G อีกตัวหนึ่ง ARHOUNGG ค่ะแล้วก็ฝาก IG ค่ายด้วยนะคะ My Media ค่ะและนี่คือ Facts about อาห่วงค่ะ